มึงจะห่วงพี่ชายอะไรขนาดนั้นวะกูไม่เคยห่วงไม่ห่วงแล้วจะเคืองกูทำไมก็ถ้ามึงไม่ได้คิดอย่างที่มึงพูดอ่ะกูไม่ได้อะไรปะแล้วมึงเคืองกูจริงเออเออกูขอโทษมึงฟังกูนะกูแค่ไม่เชื่อเรื่องโซเมดอะมึงว่ามันไม่แปลกเหรอวะที่โลกของเราจะกำหนดชะตาชีวิตของคนเรามาตั้งแต่เกิดเลยอะมันก็พูดยากปะวะก็คนที่เขาเป็นโรคหูดับก็จะได้ยินแค่เสียงของคนคนเดียวตอนฝนตกอะถ้าไม่ใช่ชะตาผูกเอาไว้มึงจะเรียกว่าอะไรวะโคอินซิเดนต์ไงฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันโดยบังเอิญแม่งไม่จำเป็นต้องมีพรหมลิขิตเลยเว้ยไม่มีใครมากำหนดความรักของมึงได้ปะมีแต่ตัวมึงเองเท่านั้นแหละมันก็เทียบกันไม่ได้ปะวะก็ถ้าโลกของคนคนหนึ่งจะมีแค่เสียงของมึงตอนที่ฝนตกแล้วโลกของมึงก็จะมีแค่เสียงของคนคนนั้นแล้วถ้ามึงเป็นโรคหูดับแล้วไม่มีโซเมทโลกมันว่างเปล่ามากเลยนุ้ยมึงใช้อารมณ์คิดอะบางเรื่องมันก็ใช้เหตุผลไม่ได้ปะนี่มันเรื่องความรักด้วยพูดมึงเคยมีความรักงั้นแหละยิ้มห่าเลยโทษทำอะไรเนี่ยจังหวะเมื่อกี้มึงเท่ดีอะจะถ่ายทำไมไม่บอกก่อนวะกูมีมุมหล่อของกูนะเว้ยเมื่อกี้อะดีสุดละมึงรู้ตัวมึงชอบแอคอะเพราะคนไม่แอครอเล่นกูดูกี่นาทีแล้ววะยังไม่ถึง10เลยโหหลับรอได้เลยเนี่ยหลับไปดิเดี๋ยวกูปลุกฝนไอ้ที่ลมฝนจริงดูโคตรสวยเลยว่ะเออสวยจริงว่ะ